สวัสดีครับผมอนุรักษ์บุญรีนะครับหรือชื่อเล่นมานเป็นเซลล์เอ็กซ์คลูทีฟของเนต้าสาขาราชพฤกษ์ครับเดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบ0 ถึง 100กับเนต้าวีคันนี้ครับเดี๋ยวไปลองดูว่าจะทำเวลาได้แค่ไหนไปดูกันฮะอยู่ในโหมดสปอร์ตครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยก็สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง124 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับรถคันนี้จะเป็นแบบดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับเป็นเบรกแบบ ABS นะครับแล้วก็มีในส่วนของ DA ที่ช่วยเสริมแรงเบรกแล้วก็ EBD ช่วยกระจายแรงเบรกตอนนี้เรากำลังจะทดสอบ0 ถึง 100แล้วนะครับ3 2 1ไป100ครับเดี๋ยวผมจะลงเวลาไว้ให้ใต้ล่างนะครับว่าเนต้าวีทำเวลาได้เท่าไหร่เป็นยังไงบ้างครับกับสมรรถนะเจ้าเนต้าวีคันนี้เห็นคันเล็กๆแบบนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะก็ยังไงวันนี้เดี๋ยวผมขอฝากไว้ด้วยแล้วกันว่าถ้าสนใจรถยนต์เนต้าวีสามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมเนต้าสาขาราชพฤกษ์โทร 02-405-8888 ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ